าเธออยากให้เด็กในท้องปลอดภัยเธอห้ามบอกว่าเธอท้องกับเขานะคุณวิเดี๋ยวก่อนหนูรู้ว่าหนูผิดหนูไม่ควรยุ่งกับคุณรุตตั้งแต่แรกหนูทำตามที่คุณวิสั่งไม่ได้แต่ลูกของหนูต้องมีพ่อค่ะเธอรู้ไหมว่ารุธเขาเคยทำผู้หญิงท้องก่อนแต่งงานกับฉันอะไรนะคะ เธอไม่รู้ละสิงั้นรู้ไว้ซะผู้หญิงคนนั้นเขาท้องแล้วมาบอกฉันที่งานแต่งงานผู้หญิงคนนั้นอาจจะตั้งใจท้องกับรุธหรือไม่ตั้งใจก็ได้เพราะเขาคิดว่าลูกจะล้างรุธเอาไว้ได้แต่สุดท้ายรุธเขาตัดสินใจแต่งงานกับฉันอยู่ดีเพราะรุธเขารักตัวเองรักชื่อเสียงของเขามากกว่าลูกและเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เด็กคนนั้นเข้ามายุ่งในชีวิตของเขาเลยแต่ตอนที่คุณรุตเขาอยู่กับหนูเขาบอกว่าเขาอยากมีลูกงั้นลองดูไหมล่ะถ้าเธอบอกว่าเธอท้องกับเขาเขาจะแนะนำให้เธอไปเอาเด็กออกไม่จริงอะค่ะหนูไม่เชื่อว่าคุณรุตเขาจะใจร้ายแล้วกล้าทำลูกตัวเองได้ลงคอเลวกว่านี้เขาก็ทำมาแล้วและตอนนี้เขากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งถ้าเขารู้ว่าเธอท้องเขาจะไม่ปล่อยเธอเอาไว้เพราะเธอจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้สังคมรู้ว่าคนที่นอกใจไม่ใช่ฉันแต่เป็นเขาและเธอยังทำให้ฉันฟ้องหย่าเขาได้ด้วยถ้างั้นที่หนูดีท้องก็เท่ากับว่าช่วยคุณผู้หญิงพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะสิคะที่ฉันไม่ให้เธอบอกรุธว่าเธอท้องอ่ะฉันไม่ได้ต้องการหาผลประโยชน์จากเธอกับลูกในท้องของเธอเลยฉันแค่ต้องการให้พวกเราได้สิ่งที่เราควรได้นั่นคือความยุติธรรมผู้หญิงเราไม่ควรจะตกเป็นเหยื่อให้กับผู้ชายที่เรารักและผู้ชายที่เรากำลังจะเรียกเขาว่าสามีถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงจะเอายังไงต่อล่ะคะนี่แกซ่อนกล้องไว้ในกระเช้าที่เอาไปเยี่ยมคุณรุตอย่างนั้นเหรอใช่พอฉันรู้ว่าพี่รุธจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้ฉันก็เลยหาเรื่องบอกเขาว่าดอกไม้นี่มันเหี่ยวมันเหม็นแล้วฉันจะเอาไปทิ้งแต่ความจริงแล้วฉันมาเอากล้องที่ซ่อนไว้ในกระเช้ากลับบ้านต่างหากแล้วแกไม่กลัวเขาจับได้หรอตอนที่แกเอากล้องไปซ่อนที่คอนโดเขายังจับได้เลยฉันรู้ฉันก็เลยทำตามแผนเขาทุกอย่างไงให้เขาตายใจว่าฉันจะไม่กล้าทำอะไรตลบหลังเขาอีกเขาถึงคิดไม่ทันไงว่าฉันจะยังกล้าซ่อนกล้องไว้ในกระเช้าเนี่ยแล้วกล้องของแกเนี่ยถ่ายอะไรมาได้บ้าง ทุกอย่างที่พี่รุธทำตอนอยู่โรงพยาบาลทั้งที่คุยกับลุงเรื่องการเลื่อนตำแหน่งของดร.วิการดาถูกระงับเพราะอะไรพี่รุธวางแผนยังไงถึงได้เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยแทนดร.วิการดาชัดทั้งภาพชัดทั้งเสียงถ้าฉันเอาคลิปเนี้ยไปลงโซเชียลชีวิตของดร.อนิรุทธจะเปลี่ยนไปฉันก็จะออกจากเกมนี้ได้อย่างผู้ชนะฉันไม่ได้โดนทิ้งอย่างที่ไอ้เจนจบรอเหยียบฉันแต่ว่าถ้าแกเอาภาพเนี้ยให้ดร.วิกันดาแชร์ดร.วิกันดาก็จะทำให้สังคมรู้ว่านางไม่ได้มีชู้เกมของคุณรุธก็จะพลิกเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่แกไม่ได้เป็นคนแฉแกก็จะไม่โดนคุณรุธตามแค้นที่แฉเขาแทนแกเนี่ย
ยังได้ซีนเป็นนางเอกช่วยดร.วิกันดาสวยๆด้วยนะ นั่นแกจะไปไหนอะ ฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ขอบใจนะ ที่ผ่านมาให้ฉันอยู่ด้วย ทำไมอะแกดีกับผัวแกแล้วเหรอ ยัง อ้าวถ้ายังก็อยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะ แล้วแกจะไปอยู่ที่ไหน ฉันจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ลัก เพราะฉันไม่ใช่คนหักหลังเพื่อน ยังไงก็ต้องมีสักที่ให้ฉันซุกหัวนอน นี่แกจะไม่ฟังเหตุผลฉันเลยใช่ไหม เพื่อนนอนกับผัวเพื่อนเนี่ย มันต้องมีเหตุผลอะไรอีกเหรอ นอกจากคำว่าเลว ต่อให้แกเนี่ยจะนอนกับเขาเพราะแกบังเอิญไปเจอกับเขาที่ผับ จากผับ เลยเถิดกลายเป็นผัว แต่แกเนี่ยได้กับเขาก่อนนางออนอินอีกทำไมแกไม่หยุดวะลัก ทำไมฉันจะไม่หยุด ฉันอยากหยุดตั้งแต่นาทีแรกที่ฉันลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นว่าผู้ชายที่ฉันนอนข้างๆเนี่ย เป็นผัวเพื่อน แต่เพราะนางออนอินไง ฉันถึงได้หยุดยุ่งกับรุดไม่ได้อะตอนนั้น ฉันก็ไม่รู้นะ ว่าคุณรุดเขาคิดยังไง แต่ที่ฉันสงสัยเนี่ยทำไมวิมันถึงยังทน ทั้งที่คุณรุดเนี่ยเอานางออนอินเข้ามาอยู่ในบ้าน วิจะฟ้องก็ได้ แต่วิก็ไม่ฟ้อง ฉันไม่รู้หรอกนะว่าวิกับแอนนิรุธเนี่ย มันจะมีเหตุผลบ้าบออะไร แต่ถึงฉันจะรู้ มันก็ไม่ใช่เหตุผลให้แกนอนกับผัวเพื่อน ถึงแม้ว่ามันดูไม่มีเหตุผลน่ะ แต่ฉันอยากให้แกดูที่เจตนาฉันด้วย แกรู้ไหมคุณรุดอ่ะยุ่งกับผู้หญิงมามากกว่าที่แกคิดอีกอ่ะแต่มันไม่เคยมีคนไหนเลยอ่ะที่เขาออกมาเปิดเผยเท่านางออนอินมาก่อนอ่ะ แล้วไง แล้วแกจะบอกฉันว่า ที่แกนอนกับผัวเพื่อนเพราะว่าแกต้องการจะช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรอวะรัก ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเหตุผลโง่ๆอ่ะแต่ว่าเพราะฉันรู้จักนิสัยวิมันไงรุดอ่ะเอานางออนอินเข้ามาอยู่ในบ้านวิก็ยังเฉยอีนางออนอินลากรุดไปอยู่ข้างนอกวิก็ยังเฉยฉันถึงต้องช่วยเพื่อนไง พ่อรัก ยิ่งแกพูดยิ่งทุเรศแต่ยิ่งไม่อยากมองหน้าแกกล้าพูดมาได้ยังไงว่าที่แกนอนกับผัวเพื่อนบอกว่าแกต้องการจะช่วยเพื่อนอะ ทำไมอะในเมื่อแกรู้ว่าผัวเพื่อนมันเลวอะแกก็จะปล่อยให้เพื่อนอยู่กับผัวเร็วๆไปตลอดเหรอแกเห็นเพื่อนตกนรกอะแล้วแกไม่ช่วยเหรอ อย่าว่าแต่ช่วยเพื่อนออกมาจากนรกเลยรัก ต่อให้ฉันต้องตกนรกกับไอ้วิฉันก็จะทำแต่สิ่งเดียวที่ฉันจะไม่ทำเลย คือวิธีที่ดึงเพื่อนออกจากนรกแล้วก็กระทืบเพื่อนซ้ำอย่างที่แกทำ ทำไมอะในเมื่อแกรู้ว่าผัวเพื่อนมันเลวอะแกก็จะปล่อยให้เพื่อนอยู่กับผัวเร็วๆไปตลอดเหรอแกเห็นเพื่อนตกนรกอะแล้วแกไม่ช่วยเหรอ อะไรนะ แกออกมาจากคอนโดเลิศล้างแล้วเหรอ ฉันทนอยู่กับมันไม่ได้แล้ววิฉันไม่อยากเห็นหน้ามัน แล้วที่ฉันโทรมาหาแกเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องมันจะเล่าให้ฟัง